U.S. Marine Maritime Raid Force นาวิกโยธินสหรัฐกองกำลังปฏิบัติการพิเศษจู่โจมทางทะเลหรือหน่วยจู่โจมทางทะเลและกองพันยกพลขึ้นบกกองพันที่2กรมนาวิกโยธินที่5 Battalion Landing Team ทั้งสองหน่วยสังกัดภายใต้กำลังรบนาวิกโยธินพ้นทะเลที่31 31st Marine Expeditionary Unit เคลื่อนกำลังพลเพื่อคุ้มกันเรือฐานเคลื่อนที่ฐานทัพและศูนย์บัญชาการหลักทางทะเล The Expedition Mobile Base USS Miguel Keith เรือรบที่ใหญ่ที่สุดรองจากเรือบรรทุกเครื่องบินรบในระหว่างการฝึก Visit Board Search and Seizure ในทะเลฟิลิปปินส์17 สิงหาคม 2022 และหมวดลาดตระเวนสะเทินน้ำสะเทินบก Marine Amphibious Reconnaissance Platoon นอกชายฝั่งโอกินาวาประเทศญี่ปุ่น15 มิถุนายน 2022 บนเรือ USS Miguel Keith เป็นเรือฐานทัพเคลื่อนที่ชั้นลูอิส B. พูเลอร์นำความสามารถทางทหารที่หลากหลายมาปรับปรุงการปฏิบัติการของนาวิกโยธินในฐานะส่วนหนึ่งของ Naval Expeditionary Force USS Miguel Keith เรือฐานเคลื่อนที่สามารถลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ปริมาณมากและทำหน้าที่ในฐานะเป็นฐานลอยน้ำสำหรับฝูงบินเฮลิคอปเตอร์และเรือสะเทินน้ำสะเทินบกถูกส่งเข้าประจำการที่ฐานทัพเรือบนเกาะโอกินาวาของญี่ปุ่นเข้าปฏิบัติภารกิจร่วมกับกองเรือโจมตีเคลื่อนที่เร็วและกองกำลังนาวิกโยธินของกองเรือที่7 VBSS หมายถึงการกระทำที่เข้าใกล้และขึ้นเรือเดินทะเลเพื่อจุดประสงค์ในการค้นหาจากนั้นอาจยึดของต้องห้ามหรือดำเนินคดีกับเป้าหมายอื่นที่ระบุบนเรือที่เป็นปัญหาปฏิบัติการของ VBSS อาจกำหนดเป้าหมายไปยังบุคคลที่ถูกเพ่งเล็งบนเรือของกองทัพเรือสืบเนื่องจากการปฏิบัติการของกองเรือที่6ของกองทัพเรือสหรัฐหลังจากเหตุการณ์9/11พยายามทำสิ่งที่เรียกว่า Leadership Interdiction Operations ปฏิบัติการสกัดกั้นการลักลอบของผู้นำคนสำคัญหรือเรียกว่า LEO ในขณะนั้นความคิดคือผู้นำระดับสูงของอัลไคดาบางคนอาจพยายามหลบหนีออกจากอัฟกานิสถานผ่านทางช่องทางเดินเรือด้วยสถานะที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลจึงไม่เคยได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นเส้นทางหลบหนีที่เป็นไปได้สำหรับผู้นำของอัลไคดาเนื่องจากไม่เคยมีใครค้นพบว่าพยายามออกจากภูมิภาคดังกล่าวหน่วยปฏิบัติการพิเศษจะใช้เรือขนาดเล็กกว่าเรือขนาดใหญ่ที่พวกเขาพยายามจะขึ้นเรือนั่นหมายความว่างานของพวกเขาอยู่ใกล้ผิวน้ำมากกว่าดาดฟ้าของเรือซึ่งหมายความว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษจะต้องขึ้นเรือขนาดเล็กไปยังเรือขนาดใหญ่ซึ่งมักจะทำได้โดยใช้บันไดเหล็กบันไดปีนเขาหรือเชือกไดนามิกที่ขับเคลื่อนขึ้นไปบนดาดฟ้าด้วยเครื่องยิงบางประเภทหรือยกขึ้นขณะติดอยู่กับเสาด้วยตะขอเกี่ยวหรือตะขอเดี่ยวขนาดใหญ่ที่ด้านบนเพื่อยึดบันไดขึ้นไปดาดฟ้าของเรือเป้าหมายการปีนบันไดเหล็กขึ้นด้านข้างของเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ซึ่งอาจสูงตั้งแต่20 ฟุตถึง50 ฟุตหรือสูงกว่านั้นเป็นเรื่องยากเนื่องจากบันไดวางชิดกับตัวเรือทำให้ยากต่อการยึดด้วยข้อมือและฐานที่วางเท้าระหว่างการปีนบางครั้งปัญหานี้สามารถแก้ได้โดยใช้เสาที่สร้างจากคาร์บอนไฟเบอร์
หรือวัสดุที่ทนทานอื่นๆแทนการใช้บันไดสำรวจถ้ำเสาจะมีบันไดด้านข้างและติดสเปเซอร์สำหรับยึดเสาบันไดโดยทั่วไปแล้ว VBSS จะดำเนินการจากเรือผิวน้ำของหน่วยปฏิบัติการพิเศษเช่น SEAL Combat Rubber Reading Craft เรือยางทางยุทธวิธียุทโธปกรณ์แทรกซึม Mark V Special Operations เรือเร็วตรวจการปฏิบัติการพิเศษที่ออกแบบมาสำหรับสนับสนุนปฏิบัติการของนักทำลายใต้น้ำจู่โจมแต่ก็สามารถทำได้โดยนักประดาน้ำจู่โจมแทรกซึมโดยใช้เทคนิค Telescopic Pole เพื่อขึ้นเรือแน่นอนว่านักประดาน้ำจะต้องเคลื่อนย้ายเสาในการว่ายแทรกซึมซึ่งยุ่งยากแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เมื่อนักประดาน้ำมาถึงเป้าหมายแล้วพวกเขาก็จะตั้งเบ็ดเสาและบันไดแล้วขึ้นเรือแน่นอนว่า VBSS ไม่ได้เป็นเพียงภารกิจของ Special Operations Forces เท่านั้นและหน่วยยามฝั่งสหรัฐ U.S. Coast Guard นาวิกโยธินสหรัฐ U.S. Marine ที่ไม่ใช่หน่วยรบพิเศษและกองทัพเรือสหรัฐ U.S. Navy ดำเนินการปฏิบัติการ VBSS มากกว่าที่กองทัพเรือหรือหน่วยปฏิบัติการพิเศษของนาวิกโยธินเคยทำกองทัพเรือใช้เวลาสร้างทีม VBSS ที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นพิเศษสำหรับปฏิบัติการดังกล่าวและหน่วยยามฝั่งมีแนวโน้มที่จะปฏิบัติการ VBSS มากที่สุดในทุกๆปีเนื่องจากภารกิจบังคับใช้กฎหมายในการสกัดกั้นยาเสพติดผิดกฎหมายที่เข้ามาในสหรัฐอเมริกาทางทะเลการตรวจสอบความปลอดภัยในทะเลของหน่วยยามฝั่งพลเรือนจะอยู่ภายใต้ร่มของ VBSS ในทางเทคนิคเช่นกันยิ่งปฏิบัติการ VBSS มีความละเอียดอ่อนหรืออันตรายมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสมากขึ้นที่ภารกิจจะตกเป็นของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ MARSOC หรือ Navy SEAL เพื่อดำเนินการที่เป็นกรณีของหน่วยเฉพาะกิจ Leadership Interdiction Operations ปฏิบัติการสกัดกั้นการลักลอบของผู้นำคนสำคัญหลังเหตุการณ์9/11ที่จัดตั้งขึ้นโดยกองเรือที่ 6 ของสหรัฐไม่ว่าเป้าหมายการโจมตีดังกล่าวจะเป็นแบบใดการดำเนินการให้สำเร็จนั้นต้องอาศัยการฝึกฝนและซักซ้อมอย่างเข้มข้นนอกจากนี้ยังต้องอาศัยโชคเล็กน้อยเนื่องจากสภาพอากาศอาจส่งผลต่อการปฏิบัติงานได้ผลกระทบของทะเลที่มีความเสี่ยงสูงต่อเรือขนาดเล็กและผู้ปฏิบัติงานที่พยายามขึ้นบันไดซึ่งอาจโชคร้ายในแบบเดิมๆอาจเป็นเรื่องยากที่จะหาจุดที่จะเกี่ยวบันไดลูกเรือของเรืออาจได้กลิ่นหรือรู้สึกไม่ชอบมาพากลจากภารกิจ VBSS เมื่อเริ่มปฏิบัติการและพยายามกีดขวางการขึ้นเรือหรือความล้มเหลวของอุปกรณ์อาจรบกวนการทำงานทุกองค์ประกอบต่างก็มีบทบาทในการขัดขวางหรือชะลอการดำเนินภารกิจ VBSS ที่ผ่านมา VBSS ยังคงเป็นภารกิจสำคัญที่กำหนดไว้สำหรับหน่วยปฏิบัติการพิเศษทางทะเลเช่นเดียวกับหน่วยเดินเรือทั่วไปในกองทัพสหรัฐการจัดชุดตรวจค้นและจับกุมเรือต้องสงสัยบนเรือแต่ละลำอาจจะมีชุดตรวจค้นมากกว่า1ชุดหรืออาจจะจัดชุดตรวจค้นที่มีมากกว่า6นายโดยแต่ละคนจะมีหน้าที่แตกต่างกันหัวหน้าชุดตรวจค้นทำหน้าที่เป็นหัวหน้าชุดตรวจค้นดำเนินการสั่งการและควบคุมปฏิบัติการต่างๆของชุดตรวจค้นขณะปฏิบัติการและตรวจเอกสารต่างๆของเรือต้องสงสัยและแจ้งข้อกล่าวหาต่างๆเมื่อพบการกระทำความผิดรองหัวหน้าชุดตรวจค้น
ทำหน้าที่ช่วยเหลือหัวหน้าชุดในการติดต่อสื่อสารกับเรือใหญ่ตลอดเวลาเพื่อให้ทราบถึงการปฏิบัติต่างๆของชุดตรวจค้นรวมทั้งทำหน้าที่ในการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานแต่เพียงผู้เดียวในกรณีที่ตรวจพบการกระทำความผิดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจำนวน2 นายทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยขณะกำลังดำเนินการตรวจค้นโดยจะต้องควบคุมลูกเรือในที่รวมของลูกเรือขึ้นจากเรือยางเป็น2 คนแรกและลงจากเรือยางเป็น2 คนสุดท้ายเจ้าหน้าที่ค้นหาจำนวน2 นายทำหน้าที่ตรวจสอบลูกเรือและตัวเรือนอกจากนั้นหากมีความจำเป็นอาจจะมีการจัดกำลังพลเข้าร่วมกับชุดตรวจค้นเพิ่มเติมได้อีกเมื่อมีการประเมินความเสี่ยงที่สูงขึ้นเช่นเจ้าหน้าที่พยาบาลเจ้าหน้าที่ถอดทำลายอำมพันธ์ส่วนประกอบหรือชิ้นส่วนใดๆที่มีวัตถุระเบิดประกอบอยู่ด้วยในภาชนะที่เหมาะสมพร้อมที่จะใช้กับเครื่องยิงเครื่องทิ้งเครื่องปล่อยเพื่อประหัตประหารกันไม่ว่าจะเป็นในทางรุกหรือในทางรับหรือเพื่อใช้ในการฝึกหัดศึกษาเช่นลูกปืนตอร์ปิโดทุ่นระเบิดลูกระเบิดจรวดชนวนวัตถุระเบิดทำลายต่างๆรวมทั้งไพโรเทคนิคซึ่งใช้เป็นสัญญาณส่องสว่างและวัตถุเคมีสงครามเป็นต้นนอกจากความชำนาญในการใช้อาวุธการควบคุมตัวลูกเรือการทำ close quarter battle ยุทธวิธีการต่อสู้ระยะประชิดภายในเรือแล้วกำลังพลชุดตรวจค้นจะต้องมีความรู้ในเรื่องของกฎหมายต่างๆรวมทั้งจะต้องสามารถแยกแยะยาเสพติดประเภทต่างๆได้ดีเพียงพอ 31st Marine Expeditionary Unit ดำรงรักษาขีดความสามารถในการยึดและเคลียร์เรือขณะอยู่กลางทะเลเพื่อป้องกันตนเองและพันธมิตรในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกกำลังรบนาวิกโยธินพ้นทะเลที่31ปฏิบัติการบนเรือของกลุ่มเรือพร้อมรบสะเทินน้ำสะเทินบกทริโปลี Amphibious Ready Group ในพื้นที่ปฏิบัติการกองเรือที่7 7th Fleet เพื่อเพิ่มความสามารถในการทำงานร่วมกันกับพันธมิตรและหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์และทำหน้าที่เป็นกองกำลังตอบโต้ที่พร้อมปกป้องสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคอาณาเขตการปฏิบัติการของกองทัพสหรัฐกองบัญชาการภาคพื้นแปซิฟิกหรือ Indo-Pacific Command U.S. Marine Corps ถ่ายภาพโดย Lance Corporal Christopher W. England